สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ Hungry PP นะคะช่องนี้มีแต่กินแล้วก็กินนะคะวันนี้เราได้ตำมะยมเด้อดูสิทุกคนตำมะยมมีปลาร้าตอนด้วยโอ้น้ำลายแตกสุดยอดเลยมาค่ะแป๊บนึงหาทิชชู่มาใส่เม็ดก่อนเผ็ดได้ทีตำเองเมื่อกี้นะคะอยากกินเม็ดกลืนเม็ดเลยไหมไม่เคยกลืนได้หรือเปล่าเม็ดมะยมแซ่บมากสดชื่นขออภัยนะคะคลิปนี้ก็จะมีแต่การเก็บเม็ดออกมันจะดูไม่ค่อยสุภาพสักเท่าไหร่นะคะอร่อยมากสุดๆแซ่บมากมะยมเป็นอะไรที่อร่อยมากนะคะแต่มันจะกินยากเพราะมันมีเม็ดเนาะสุดยอดเลยที่สุดเผ็ดมากอร่อยมากน้ำตาจะไหลแล้วไปก่อนนะคะทุกคน